สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนนะครับผมพบพอกับน้องเด็กอีกแล้วครับผมพี่น้องมาครับมื้อนี้ได้เมนูยำทะเลแซ่บๆนะครับผมยำมาม่านะพี่น้องอุ้ยเบิ่งครับผมเส้นมาม่าแบบนุ่มๆเลยครับพี่น้องมาแซ่บๆกันตรงนี้ครับผมรสจัดแห้งเบิ่งต้นหอมงามพี่น้องกินคู่กับยำใส่กับมะเขือผักชีงามๆเลยพี่น้องกินใส่กับผักชีเข้ากันคักขนาดเลยหอมนี่มาครับรสชาติซีซาดแห้งคักขนาดพี่น้องปลาหมึกเห็ดหูหนูครับผม
คำยังไงครับโอ้พี่น้องคักหลายครับผมสีจานแห้งน้ำยำเด็ดคักขนาดเลยพี่น้องโอ้ยจัดหนักจะเต็มครับผมกินผักข้าวมันใหญ่แซ่บๆกับน้องนิกครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมครับเข้ามาให้กำลังใจน้องนิกคอยติดตามน้องนิกมาโดยตลอดนะครับสุดท้ายนี้ก็ให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งร่ำรวยเงินทองสุขภูมิสุขคนนะครับผมนะครับเด้อ